มุ่งหน้าสู่พรหมโลกท่านที่เจริญสมถภาวนาได้บรรลุฌานเป็นฌานลาภีบุคคลนั้นเมื่อดับขันธ์วายชนตายไปโดยฌานที่ตนได้ไม่เสื่อมคลายแล้วย่อมเป็นผู้มีคติเที่ยงแท้ที่จะได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมเสวยพรหมสมบัติเป็นสุขสถิตอยู่ณพรหมโลกนี่แหละเป็นผลแห่งฌานกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ฌานลาภีบุคคลจะพึงได้รับในชาติหน้าขอให้กำหนดไว้ให้ดีแต่การที่ฌานลาภีบุคคลทั้งหลายจะได้ไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมที่พรหมโลกชั้นไหนเสวยสุขวิเศษสูงต่ำกว่ากันอย่างไรนั่นก็สุดแต่ฌานที่ได้บรรลุเพื่อความเข้าใจให้อย่างแจ่มแจ้งในเรื่องนี้พึงทราบได้จากพระคัมภีร์ต่างๆมีพระคัมภีร์ธรรมหัตถยวิพังค์